ความจริงแล้วมนุษย์ฝันถึงหุ่นยนต์มานานกว่า 2,000 ปีก่อนที่คำว่าโรบอทจะถูกบัญญัติขึ้นเรื่องเล่าโบราณเผยให้เห็นทั้งความหวังและความหวาดกลัวของมนุษย์ต่อสิ่งประดิษฐ์ที่มีชีวิตการเดินทางของแนวคิดนี้ผ่านการเวลาจากตำนานปรัมปราสู่ความเป็นจริงในปัจจุบันทำให้เห็นได้ชัดครับว่ามนุษย์ไม่เคยหยุดสร้างและคิดค้นหุ่นยนต์ที่จะมาทำงานรับใช้ปกป้องหรือแม้แต่เป็นเพื่อนคู่คิดความฝันและความหวาดกลัวเหล่านี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้เทคโนโลยีจะก้าวไกลเพียงใดติดตามเรื่องราวของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และหุ่นยนต์ที่ไม่อาจแยกจากกันได้ในย้อนรอยเรื่องราวหุ่นยนต์กับมนุษยชาติความหวังความกลัวและการอยู่ร่วมกันครับ 1. หุ่นกลในตำนานโบราณเมื่อกล่าวถึงหุ่นยนต์หลายคนอาจจะนึกถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยในศตวรรษที่ 20 หรือ 21 แต่ความจริงแล้วแนวคิดเรื่องสิ่งประดิษฐ์ที่มีชีวิตได้ปรากฏในวรรณกรรมเก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์รู้จักในมหากาพย์อีเลียดของโฮเมอร์ได้บรรยายถึงบริวารทองคำของเทพเฮเฟสตัสทำจากทองคำแต่ดูเหมือนหญิงสาวที่มีชีวิตจริงโดยโฮเมอร์เล่าว่าพวกเธอมีสติปัญญาหรือนุสในอกหรือจิตใจฟรีเนสของพวกเธอมีพลังแห่งการพูดอยู่ภายในและมีพละกำลังทางกายและที่สำคัญพวกเธอได้เรียนรู้จากเหล่าเทพเจ้าอมตะว่าจะทำงานของตนอย่างไรอีกตัวอย่างที่โดดเด่นคือทาลอสยักษ์ทองสำริดผู้พิชิตเกาะครีตทาลอสถูกบรรยายในงานวรรณกรรมอาร์โกนอติกาของอพอลโลเนียสโรดิอุสเขียนในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลทาลอสเป็นยักษ์ทองสำริดที่เดินรอบเกาะครีตวันละ3 รอบทั้งร่างกายและแขนขาล้วนทำจากทองสำริดและไม่มีใครทำร้ายได้ยกเว้นจุดอ่อนเล็กๆที่ข้อเท้าซึ่งมีเส้นเลือดสีแดงเพียงเส้นเดียวที่ปกคลุมด้วยผิวหนังบางๆนี่คือตัวอย่างแรกๆของหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยที่มีจุดอ่อนซ่อนอยู่ความน่าสนใจอยู่ที่เมืองไฟสตอร์บนเกาะครีตได้นำทาลอสมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องของเมืองโดยออกเหรียญที่มีภาพทาลอสในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลเป็นภาพของทาลอสที่มีปีกกำลังก้าวไปข้างหน้าขว้างก้อนหินด้วยมือขวาและถือก้อนหินอีกก้อนไว้ในมือซ้ายนี่เป็นหลักฐานว่าผู้คนในสมัยโบราณไม่เพียงจินตนาการถึงหุ่นยนต์เท่านั้นแต่ยังสร้างตัวตนให้พวกมันมีความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์ด้วย 2. นวัตกรรมในโลกโบราณจินตนาการเกี่ยวกับหุ่นกลในตำนานไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันแต่มีความพยายามที่จะสร้างกลไกที่เคลื่อนไหวได้เองจริงๆโดยเฉพาะในอเล็กซานเดรียยุคเฮเลนิสติกที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และนวัตกรรมระดับโลกโดยเฉพาะในด้านไฮดรอลิกและนิวเมติกชาวอเล็กซานเดรียใช้ความรู้เหล่านี้ในการสร้างความบันเทิงและการแสดงที่ยิ่งใหญ่เช่นขบวนพาเหรดใหญ่ที่จัดขึ้นสำหรับกษัตริย์ทอเลมีที่ 2ในสนามกีฬาของเมืองในปี 279 และ 278 ก่อนคริสตกาลตามบันทึกของคาลิซินัสแห่งโรสในขบวนพาเหรดนี้มีรถเข็น4 ล้อยาว 21 ฟุตและกว้าง 12 ฟุตลากโดยผู้ชาย 180 คนบนรถเข็นนี้มีรูปปั้นของเทพไดโอนิซุสสูง 15 ฟุตกำลังรินเครื่องดื่มจากถ้วยทองคำและยังมีรถเข็น4 ล้อกว้าง 12 ฟุตและลากโดยผู้ชาย 60 คนที่มีรูปปั้นของนิซาสูง 12 ฟุตกำลังนั่งอยู่แต่รูปปั้นนี้สามารถลุกขึ้นเองได้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องควบคุมและหลังจากรินน้ำนมจากถ้วยทองคำแล้วก็จะนั่งลงอีกครั้งนี่คือตัวอย่างของเทคโนโลยีอัตโนมัติที่ซับซ้อนในยุคโบราณเบื้องหลังความมหัศจรรย์เหล่านี้มีวิศวกรอัจฉริยะชื่อคาทีซิบิอุสที่ทำงานในเมืองอเล็กซานเดรียในช่วงเวลานั้นแม้งานเขียนของเขาจะสูญหายไปแต่ผลงานของเขาได้รับการบันทึกโดยนักเขียนชาวโรมันงานของเขาได้รับการต่อยอดโดยฟิลอนแห่งไบแซนเทียมและฮิรอนแห่งอเล็กซานเดรียในศตวรรษต่อๆมาทั้งฟิลอนและฮิรอนเป็นที่รู้จักในนามเมคานิคุสหรือนักกลไกโดยฮิรอนถึงกับเขียนหนังสือชื่อ On Automata Making เกี่ยวกับการสร้างเครื่องกลอัตโนมัติซึ่งแสดงให้เห็นว่าการสร้างหุ่นกลอัตโนมัติเป็นศาสตร์ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากโลกโบราณ 3. ด้านมืดแห่งนวัตกรรมถึงแม้ว่าหุ่นกลจะถูกใช้เพื่อความบันเทิงและเป็นสิ่งมหัศจรรย์แต่ก็มีการใช้เทคโนโลยีนี้ในทางที่ผิดด้วยเช่นกันตัวอย่างที่โหดร้ายที่สุดก็คือหุ่นยนต์เพศหญิงหรือเฟมบอทที่ถูกสร้างขึ้นตามแบบอเพกาซึ่งเป็นภรรยาของทรราชสปาร์ตันที่ชื่อนาบิสนักประวัติศาสตร์เฮเลนิสติกโพลิบิอุสเล่าว่านาบิสใช้หุ่นนี้ในการรีดไถเงินจากประชาชน
โดยเมื่อผู้ใดปฏิเสธที่จะจ่ายเงินเขาจะพูดว่าบางทีฉันอาจไม่สามารถโน้มน้าวคุณได้แต่ฉันคิดว่าอาเพกาของฉันอาจทำได้จากนั้นหุ่นจะเข้ามาและลุกขึ้นจากเก้าอี้และโอบกอดเหยื่อไว้ทั้งแขนและมือรวมทั้งหน้าอกของเธอปกคลุมด้วยตะปูเหล็กที่ซ่อนอยู่ใต้ชุดของเธอทำให้เหยื่อยอมพูดทุกอย่างและทุกเรื่องโพลิบิอุสกล่าวว่านาบิสฆ่าผู้คนที่ปฏิเสธการให้เงินของเขาจำนวนมากด้วยวิธีนี้แม้ว่าเราไม่มีหลักฐานยืนยันว่าหุ่นอาเพกานี้มีอยู่จริงหรือไม่แต่เรื่องนี้ถูกนำเสนอว่าเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์โดยมีเรื่องเล่าอีกเรื่องที่ร่วมสมัยกับนาบิสจากบิดาของโพลิบิอุสที่เคยรับใช้กับนายพลฟิโลพอเมนแห่งสมภารอาเคียนซึ่งเอาชนะนาบิสในปี 200 ก่อนคริสตกาลเรื่องเล่าแสดงให้เห็นว่าหุ่นกลที่สามารถบีบและแทงได้นั้นเป็นที่ยอมรับว่าเป็นไปได้ในสมัยนั้น 4. หุ่นยนต์ในยุคกลางและยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาแม้ว่าจะมีการพูดถึงยุคกลางว่าเป็นยุคมืดแต่ความรู้เกี่ยวกับหุ่นกลไม่ได้สูญหายไปกลับมีการแลกเปลี่ยนความรู้ข้ามวัฒนธรรมที่น่าสนใจในยุโรปยุคกลางและยุคฟื้นฟูศิลปวิทยามีการพัฒนากลไกนาฬิกาและเครื่องกลที่ซับซ้อนมากขึ้นเช่นนาฬิกาดาราศาสตร์ที่ไม่เพียงแค่บอกเวลาแต่ยังแสดงตำแหน่งของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ซึ่งบางครั้งยังมีหุ่นอัตโนมัติที่เคลื่อนไหวได้เมื่อนาฬิกาตีบอกเวลาความก้าวหน้าเหล่านี้วางรากฐานสำหรับการพัฒนาที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในยุคต่อมาแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ของหุ่นกลเป็นเส้นทางต่อเนื่องของนวัตกรรม 5. ยุคแห่งการหลอกลวงและภาพลวงตาในปี 1770 วอล์ฟกัง ฟอนเคมเพเลนได้เปิดตัวหุ่นเล่นหมากรุกอัตโนมัติที่รู้จักกันในชื่อ The Mechanical Turk ซึ่งถูกนำเสนอว่าเป็นเครื่องจักรอัจฉริยะที่สามารถเล่นหมากรุกได้ด้วยตัวเองเติร์กเดินทางไปทั่วโลกกับเคมเพเลนและเจ้าของคนต่อมาคือโยฮันเนโปมุกเมลเซลทำให้ผู้ชมทั้งงุนงงและเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันและเอาชนะทั้งเบนจามินแฟรงคลินและนโปเลียนโบนาปาร์ตเอ็ดการ์ อัลลันโพเป็นนักเขียนชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงในศตวรรษที่ 19 เขียนในบทความปี 1836 ว่ามีคนจำนวนมากเชื่อว่าหุ่นเล่นหมากรุกนี้เป็นเครื่องจักรบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับตัวแทนมนุษย์ในการเคลื่อนไหวและด้วยเหตุนี้จึงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดของมนุษยชาติโดยไม่มีอะไรเทียบได้แต่โพไม่ได้เชื่อเช่นนั้นเขากล่าวว่าเป็นที่แน่นอนว่าการทำงานของหุ่นยนต์ถูกควบคุมโดยจิตใจและไม่มีอะไรอื่นคำถามเดียวที่มีคือวิธีการที่มนุษย์ใช้ควบคุมหุ่นคืออะไรความจริงเกี่ยวกับการทำงานของหุ่นยนต์เติร์กถูกเก็บเป็นความลับจนกระทั่งปี 1857 S.W. Mitchell ลูกชายของเจ้าของคนสุดท้ายได้เปิดเผยความจริงว่ามีผู้เล่นหมากรุกฝีมือดีหลายคนซ่อนตัวอยู่ในตู้ใต้ตัวหุ่นนั่นเอง 6. กำเนิดหุ่นยนต์และการปฏิวัติอุตสาหกรรมน่าแปลกที่คำว่าโรบอทไม่ได้มีอยู่จนกระทั่งในปี 1920 เมื่อนักเขียนชาวเช็กคาเรล ชาเปกใช้คำนี้ในบทละครของเขาชื่อ RUR หรือ Rossum Universal Robots ซึ่งคำว่าโรบอตต้าในภาษาเช็กหมายถึงการทำงานแบบทาสซึ่งสะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ทำงานรับใช้มนุษย์คำนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การปฏิวัติอุตสาหกรรมกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานและการผลิตสินค้าทำให้เกิดความกังวลว่าเครื่องจักรจะแย่งงานของมนุษย์กลุ่มนักทอผ้าลุดไดในอังกฤษเป็นกลุ่มคนทำงานที่ทำลายเครื่องทอผ้าในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เพราะกลัวว่าเทคโนโลยีใหม่จะทำลายวิถีชีวิตของพวกเขาละครของชาเปกยังแสดงให้เห็นถึงความกลัวอื่นๆเกี่ยวกับหุ่นยนต์ด้วยหุ่นยนต์จะลุกฮือขึ้นต่อต้านเจ้านายมนุษย์หรือไม่หุ่นยนต์จะพัฒนาอารมณ์และความปรารถนาของตัวเองหรือไม่คำถามเหล่านี้ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันโดยที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีชั้นนำเตือนถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจาก AI ขั้นสูง 7. ยุคทองของหุ่นยนต์ในวัฒนธรรมป๊อปในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์อย่างไอแซค อาซิมอฟได้สร้างกฎ 3 ข้อของหุ่นยนต์ซึ่งเป็นความพยายามในการควบคุมความกลัวเกี่ยวกับหุ่นยนต์กฎเหล่านี้ระบุว่า 1. หุ่นยนต์ต้องไม่ทำร้ายมนุษย์ 2. หุ่นยนต์ต้องเชื่อฟังคำสั่งของมนุษย์เว้นแต่คำสั่งนั้นจะขัดกับกฎข้อที่ 1 และ 3. หุ่นยนต์ต้องปกป้องการดำรงอยู่ของตัวเองตราบใดที่การปกป้องนั้นไม่ขัดกับกฎข้อที่ 1 หรือกฎข้อที่ 2กฎเหล่านี้ไม่เพียงกำหนดทิศทางสำหรับนิยายของอาซิมอฟเท่านั้น
แต่ยังกลายเป็นหลักการพื้นฐานในวรรณกรรมและภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์อีกด้วยในภาพยนตร์ Star Wars C-3PO และ R2-D2 กลายเป็นตัวอย่างของหุ่นยนต์ในฐานะสหายรักของมนุษย์ด้วยบุคลิกเฉพาะตัวและอารมณ์ขันพวกเขาแสดงให้เห็นว่าหุ่นยนต์สามารถเป็นผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์และน่ารักได้ในขณะเดียวกันภาพยนตร์อย่าง The Terminator และ Blade Runner นำเสนอภาพของหุ่นยนต์ที่เป็นภัยคุกคามในเรื่อง Blade Runner Android ที่เรียกว่า Replicant ถูกสร้างให้เหมือนมนุษย์จนแทบแยกไม่ออกมีการกล่าวถึงหุ่นยนต์เพศหญิงชื่อ Bliss ที่มีเทคนิคศิลปะการต่อสู้ซึ่งเป็นตัวอย่างร่วมสมัยที่สะท้อนตำนานโบราณของหุ่นอาเพกาแบบน่าประหลาดใจในนวนิยายเรื่อง Hitchhiker Guide to the Galaxy ของดักลาส อดัมส์หุ่นยนต์ที่ชื่อมาวิน The Paranoid Android เป็นหุ่นยนต์ที่แตกต่างออกไปมันซึมเศร้าและมีความรู้สึกไร้ค่าขณะที่ในอีกเรื่อง Wizard of Oz มีมนุษย์กระป๋องที่แสวงหาหัวใจเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของมนุษย์ที่จะมอบคุณลักษณะของความเป็นมนุษย์ให้กับหุ่นยนต์ตัวละครเหล่านี้ในวัฒนธรรมป๊อปสะท้อนความสัมพันธ์อันซับซ้อนของมนุษย์กับเทคโนโลยีความกลัวและความหวังที่เรามีต่อสิ่งที่เราสร้างขึ้นในขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาหุ่นยนต์จริงๆวัฒนธรรมป๊อปก็กำลังช่วยให้เรามองเห็นในแง่มุมทางจริยธรรมและแง่มุมทางสังคมไปพร้อมกัน 8. หุ่นยนต์และ AI ในปัจจุบันเราอยู่ท่ามกลางการพัฒนาครั้งใหญ่ในด้านหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ตั้งแต่ยานพาหนะไร้คนขับไปจนถึงหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัตโนมัติและผู้ช่วยเสมือนจริงที่ตอบโต้ได้เทคโนโลยีเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราทำงานการเล่นและการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเราในด้านหนึ่งมีเสียงสนับสนุนที่เชื่อว่าหุ่นยนต์และ AI จะช่วยแก้ไขปัญหาของมนุษยชาติตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปจนถึงโรคระบาดหุ่นยนต์สามารถทำงานที่อันตรายเกินไปสำหรับมนุษย์เช่นการเก็บกู้ระเบิดหรือการสำรวจพื้นที่ที่มีรังสี AI สามารถช่วยแพทย์วินิจฉัยโรคได้แม่นยำยิ่งขึ้นและช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบยาใหม่ๆในอีกด้านหนึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของ AI ที่มีความสามารถสูงในปี 2015 ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีชั้นนำหลายพันคนลงนามในจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้มีการวิจัยเกี่ยวกับวิธีการที่จะทำให้ AI ยังคงเป็นประโยชน์เมื่อมันพัฒนาความสามารถเหนือมนุษย์ซึ่งความกังวลครอบคลุมตั้งแต่การว่างงานเนื่องจากระบบอัตโนมัติไปจนถึงความเสี่ยงที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ AI ที่อาจถูกพัฒนาเป้าหมายที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยมของมนุษย์กระแสการยอมรับและการต่อต้านเหล่านี้สะท้อนแบบแผนที่เราเห็นตลอดประวัติศาสตร์ตั้งแต่ทาลอสผู้ปกป้องจนถึงหุ่นอาเพกาผู้สังหารทำให้เราเห็นทั้งสองด้านของเทคโนโลยีเดียวกันความท้าทายในปัจจุบันคือการหาสมดุลระหว่างนวัตกรรมและความปลอดภัยในการสร้างเทคโนโลยีที่เคารพค่านิยมของมนุษย์ในขณะที่ยังคงมีประโยชน์นั่นเองครับ